สวัสดีค่ะพบกับซาซิคาซุโกะแม่ลูกหนึ่งและแมวหนึ่ง EP นี้จะเล่าเป็นพาร์ทที่3เมื่อสามีจากไปเพียงแค่ชั่วข้ามคืนก็มีเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆมากมายเกิดขึ้นในชีวิตถึงมันจะทุกข์โศกเศร้าเสียใจแค่ไหนก็ตามเราก็ต้องลุกขึ้นมาด้วยตัวเองต้องสู้ถึงจะชนะสิ่งสำคัญที่สุดต้องขอบคุณลูกชายทั้งคนโตและคนเล็ก4 ขาขอบคุณแม่สุดที่รักพี่น้องหลานครอบครัวทั้งไทยและญี่ปุ่นรวมถึงเพื่อนๆที่ดีและเข้าใจคอยอยู่เคียงข้างและให้ความช่วยเหลืออยู่เสมอส่วนแรกเล่าถึงครั้งแรกกับการไปพักบ้านน้องชายสามีเหตุผลก็คือวันที่30-31 มกราคมเป็นการอำลาสามีครั้งสุดท้ายญาติของสามีที่ต่างจังหวัดก็เลยต้องมาพักบ้านพ่อแม่สามีเรากับลูกชายที่พักบ้านพ่อแม่สามีประมาณ1 อาทิตย์ก็เลยต้องย้ายไปพักบ้านน้องชายของสามีบ้านของน้องชายสามีก็อยู่ไม่ไกลอยู่ในตำบลเดียวกันเป็นบ้านที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆขอบอกว่าสวยมากๆเลยเพิ่งสร้างเสร็จประมาณ2 ปีทางฝั่งครอบครัวของสามีเรายังไม่มีใครเคยมาพักเลยและที่ชอบเป็นพิเศษก็คือน้องหมาน่ารักมากๆอยากเล่นด้วยทุกวันเลยออกแบบห้องนั่งเล่นให้เป็นเพดานยกสูงทำให้รู้สึกโล่งโปร่งสบายไม่รู้สึกอึดอัดและทำให้ห้องดูกว้างขึ้นอีกด้วยมีครัวกับโต๊ะกินข้าวติดกับห้องนั่งเล่นชอบห้องครัวมากๆน่ารักสุดๆแต่เจ้าของบอกว่าไม่ค่อยได้ทำอาหารเพราะเสบียงและอาหารอร่อยอยู่ที่นี่หมดแล้วเพราะว่าน้องชายของสามีสร้างบ้านตัวเองให้เชื่อมกับบ้านพ่อแม่ของภรรยาเป็นไอเดียที่ดีมากๆเพราะได้กินกับข้าวฝีมือของคุณแม่ทุกวันเลยเขาบอกว่าอร่อยมากๆกินเสร็จก็กลับไปนอนบ้านของตัวเองไม่ต้องทำกับข้าวตอนแรกนึกว่าน้องเขารักฉันจังเลยมานั่งเฝ้าฉันแต่ความจริงแล้วที่ฉันนั่งเป็นที่ประจำของน้องเขาค่ะน้องเขามาทวงที่นั่งคืนดิฉันขอโทษต่อไปนี้เป็นการแอบถ่ายบ้านคนอื่นขอโทษจริงๆแต่ว่าชอบมากๆอิจฉาคนที่มีบ้านอยู่ต่างจังหวัดทั้งกว้างและสะดวกสบายบ้านดิฉันทั้งแคบและเก่ามากๆอยากได้บ้านใหม่ตรงนี้เป็นห้องนอนด้านบนสามารถมองเห็นห้องนั่งเล่นด้านล่างได้ด้วยこれかわいい人形最高どこだっけこっちごめんなさい失礼しますごめんなさいどこだっけこっちごめんなさいすいませんคุณแม่ของภรรยาของน้องชายสามีก็มาทำผมแต่งหน้าให้ตั้งแต่เช้าคงทนเห็นหน้าซ้ำๆของฉันไม่ไหวเพราะว่าวันนี้มีแขกมางานมากมายเลยคุณแม่กับน้องสะใภ้ก็เลยเลือกลิปสติกที่น่าจะเข้ากับสีผิวฉันเนื้อแมตต์สีแดงเข้มสวยถูกใจก็เลยขอถ่ายรูปเก็บไว้จะได้ไปซื้อถูกแต่คุณแม่บอกว่าเนื้อลิปด้านบนมันหักจะรังเกียจไหมถ้าจะยกให้เธอเอาไปใช้เลยไม่รังเกียจเลยค่ะน้อมรับไว้ด้วยความดีใจหักนิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะเป็นของชาแนลวันรุ่งขึ้นก็ต้องเดินทางกลับโตเกียวอาศัยรถของคุณอาน้องชายของคุณพ่อสามีนั่งร้องไห้ไปตลอดทางทั้งคิดถึงสามีแล้วก็คิดถึงแมวเล่าในส่วนที่2เมื่อกลับมาถึงบ้านและต้องไปโรงพยาบาลจิตเวชแล้วก็เดินทางมาถึงบ้านเก่าๆหลังน้อยๆของดิฉันเดินทางเกือบ5 ชั่วโมงเพราะว่ารถติดกับข้าวก็ง่ายๆค่ะเพราะว่าไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรเลยเป็นอาหารแบบแพ็คหรืออาหารแปรรูปจากซุปเปอร์มาร์เก็ตบางวันก็ทำกับข้าวง่ายๆเช่นซุปมิโซะหรือว่าไข่เจียวญี่ปุ่นหน้าตาสุดโทรมคนไม่ได้นอนแบบดิฉันก็มองผ่านๆไปแล้วกันค่ะบางวันก็พากันไปกินข้าวนอกบ้านบ้างสงสารลูกมากเพราะอยู่ในช่วงกำลังเสียใจแต่ว่าก็ต้องตั้งใจอ่านหนังสือสอบ
ครอบครัวจากไทยของดิฉันที่มาร่วมงานของสามีก็อยู่เป็นเพื่อนต่ออีกประมาณ1 อาทิตย์พาไปวัดไปไหว้พระแล้วก็เที่ยวใกล้ๆบ้านเมื่อสามีจากไปประมาณ2 อาทิตย์ดิฉันต้องไปหาหมอเพื่อไปรับทั้งยานอนหลับและยาแก้โรคซึมเศร้ามากินเมื่อดิฉันนอนไม่หลับติดต่อกันมาหลายวันและก็มีความเครียดสะสมทำให้สภาพของจิตใจมีการเปลี่ยนแปลงไปถึงขนาดว่าเราขึ้นเสียงกับแม่ของสามีเกิดความระแวงสงสัยในเรื่องส่วนตัวของสามีทั้งที่มันก็ผ่านมาแล้วก็จากไปแล้วด้วยก็เลยโทรศัพท์ไปฟ้องคุณแม่สามีว่าเขาเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนี้นะเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากๆขึ้นเสียงโวยวายตะคอกใส่แม่สามีทั้งที่เราไม่เคยทำแบบนี้กับเขามาก่อนแม่สามีก็ตกใจได้แต่เรียกชื่อเราซ้ำๆคงอยากจะให้เราใจเย็นๆมาถึงตอนนี้รู้สึกอายมากกูทำไปได้ยังไงวะเนี่ยลูกชายไม่เคยเห็นแม่เป็นแบบนี้คิดว่าแม่คงจะประสาทไปแล้วต้องไปหาหมอด่วนขอเล่าประสบการณ์การไปโรงพยาบาลจิตเวชของญี่ปุ่นเราก็ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นอย่างไรบ้างแต่ที่นี่จะถามว่ามีครอบครัวมาด้วยไหมเพราะถ้าคนที่ป่วยเป็นจิตเภทจริงๆน่าจะไม่รู้ตัวและไม่ยอมรับกลับมาในส่วนของเราบ้างคุณหมอจะถามย้ำๆซ้ำๆกับคำถามเดิมๆคงจะเช็คว่าเราปกติหรือไม่ปกติแค่ไหนและกับคำถามอื่นๆเช่นคุณเห็นภาพหลอนไหมคุณได้ยินเสียงใครเรียกหรือกระซิบเรียกข้างๆหูหรือเปล่าคุณคิดอยากจะคอตัวตุยไหมหรือแม้แต่กับคำถามง่ายๆวันนี้คุณกินข้าวกับอะไรแล้วเมื่อวานล่ะคุณกินกับอะไรคำถามกับความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวจบในพาร์ทแรกกับการพูดคุยกับคุณหมอและการกรอกข้อมูลรายละเอียดส่วนตัวเรานี่ใจเต้นตุบๆเพราะว่าตอบคำถามแบบไม่มั่นใจในตัวเองเท่าไหร่และคุณหมอก็ออกไปจากห้องคุยกับลูกว่าคุณหมอคงไม่ให้แม่นอนโรงพยาบาลใช่ไหมแล้วคุณหมอก็กลับเข้ามาพร้อมกับตั้งคำถามอีกรอบกับ3 คำถามหลักๆที่น่าจะเป็นตัวตัดสินว่าคุณหมอจะรักษาเราแบบไหนคำถามแรกณตอนนี้คุณมีความกังวลอะไรเกี่ยวกับชีวิตของคุณไหมดิฉันก็ตอบไปว่าความกังวลก็พอจะมีบ้างแต่ว่ามีลูกชายคอยอยู่เคียงข้างและให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอดส่วนความเศร้าโศกเสียใจก็ยังมีตลอดเวลาเพราะว่ายังรับไม่ได้ที่สามีจากไปกระทันหันคำถามที่2ถามว่าทำไมถึงมาโรงพยาบาลลูกชายตอบว่าไม่เคยเห็นแม่โกรธแบบนี้มาก่อนโกรธแบบไม่มีใครทำให้โกรธเพราะว่าคิดไปเองคิดมากคิดโน่นคิดนี่แล้วก็พาโมโหคนอื่นคำถามสุดท้ายเราคิดว่ามันน่าจะสำคัญคุณหมอถามว่าถ้าคุณได้รับยาที่ทำให้คุณหลับดีขึ้นหลับยาวนานขึ้นจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงยังไงดิฉันก็ตอบอย่างมั่นใจว่าถ้ากินยานอนหลับแล้วทำให้ดิฉันหลับดีขึ้นนานขึ้นตื่นขึ้นมาสดชื่นสดใสดิฉันก็มีแรงไปทำงานไงคะคุณหมอความในใจที่อยากจะบอกคุณหมอก็คือดิฉันไม่ได้เก็บเอาไว้คอต่อหรอกค่ะอาการหลับ1 ชั่วโมงแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็กว่าจะหลับอีกแล้วก็เป็นอย่างนี้4-5 รอบมันยิ่งกว่าตุยค่ะและตอนนี้ดิฉันก็อยากจะกลับบ้านค่ะเพราะว่าบรรยากาศมันหดหู่เหลือเกินคุยกับคุณหมอนานกว่านี้อาจจะเป็นบ้าขึ้นมาจริงๆก็ได้สรุปการรักษาคุณหมอให้ยารักษาอาการนอนไม่หลับชนิดไม่แรงช่วยยับยั้งการกระตุ้นของสมองและทำให้รู้สึกง่วงนอนอย่างเป็นธรรมชาติและยาตัวที่2ที่ออกฤทธิ์ต่อตัวรับสื่อประสาทยาตัวนี้โดยทั่วไปมักใช้ในการรักษาโรคจิตเภทโรคซึมเศร้าภาวะซึมเศร้าพฤติกรรมที่ก้าวร้าวที่เกิดจากความกระสับกระส่ายหงุดหงิดช่วยระงับอาการต่างๆเช่นภาพหลอนและอาการหลงผิดการขาดแรงจูงใจและการขาดความสนใจในสิ่งใดๆผลข้างเคียงก็คืออาการง่วงซึมและสมาธิลดลงระดับน้ำตาลในเลือดสูงน้ำหนักเพิ่มความผิดปกติในการควบคุมแรงกระตุ้นอาการกระสับกระส่ายความผิดปกติในการกลืนเช่นสำลักหรือกลืนลำบากแต่ถ้ามีผลข้างเคียงร้ายแรงเช่นรู้สึกอยากคอตอควรปรึกษาแพทย์ด่วนทั้งหมดเป็นยาจากแพทย์สั่งนะคะไม่ได้ซื้อมากินเองคุณหมอบอกว่าหลังจากกินแล้ว2 อาทิตย์ให้กลับมาดูอาการอีกครั้งแต่ดิฉันมีแพลนกลับไทยซื้อตัวเรียบร้อยแล้วคุณหมอเลยให้ยามา30 วันเลยยานอนหลับกินเกือบหมดแต่ยาปรับสื่อทางประสาทเนี่ยกินไม่หมดค่ะขนาดกินไม่หมดก็ยังมีผลข้างเคียงอาจจะไม่รุนแรงนักแต่ว่าการพูดประโยคยาวๆของดิฉันมันรู้สึกติดขัดค่ะช่วงแรกๆของการกินยาก็คือให้เราสงบลงและสมองก็ไม่ต้องคิดอะไรมากอาการที่สมองกับปากพูดไม่สอดคล้องกันเท่าไหร่เนี่ยจะเกิดหลังจากกินยาไปประมาณ 2-3 เดือนนะคะไม่ได้เป็นทันที
ดิฉันก็อาศัยสื่อโซเชียลในการฝึกพูดประโยคยาวๆไม่มีคนฟังก็ไม่เป็นไรค่ะและอีกสาเหตุก็คือเราคงไม่ค่อยได้พูดกับใครเท่าไหร่อยู่แต่ในเซฟโซนของตัวเองเพื่อรักษาบาดแผลของจิตใจในส่วนที่3ฉลองวันเกิดลูกกับครั้งแรกในการพักโรงแรมแคปซูลปี 2025 ลูกชายเราอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์กฎหมายที่ญี่ปุ่นคือสามารถซื้อและดื่มแอลกอฮอล์ได้แล้วเลยไปร้านหม้อไฟแบบดื่มแอลกอฮอล์ฟรีไม่อั้นแถวสถานีรถไฟชินจูกุฉลองวันเกิดแบบเงียบเหงาเศร้าส้อยสงสารลูกเหมือนกันเพราะว่าพ่อเพิ่งเสียไปแค่2 อาทิตย์เองหลังจากนั้นลูกชายก็ช่วยตามหาโรงแรมแคปซูลโรงแรมแคปซูลของลูกชายอยู่ย่านคาบุกิโจสถานบันเทิงยามราตรีในเขตชินจูกุโรงแรมที่ลูกชายไปพักชั้น 5เป็นคาราโอเกะด้วยไม่มีภาพรีวิวจากโรงแรมของลูกนะคะเพราะเราก็เข้าใจเพราะตั้งแต่เกิดมาปีนี้เป็นปีแรกที่ไม่มีพ่อร่วมฉลองงานวันเกิดด้วยสาเหตุที่ต้องแยกพักก็คือโรงแรมเต็มไม่มีห้องพักรวมสำหรับชายหญิงโรงแรมแคปซูลที่เราพักก็คือ Nine Hours Womanเดินจากสถานีรถไฟ JR ชินจูกุทางฝั่งตะวันออกอาจจะไกลนิดนึงประมาณ10 นาทีแต่ถ้าเดินจากสถานีรถไฟใต้ดินโตเกียวเมโทรชินจูกุซันโจเมะเนี่ยประมาณแค่ 2-3 นาทีเองโรงแรมเป็นแบบเช็คเอาท์เช็คอินด้วยตัวเองจองผ่านออนไลน์ไม่รับเงินสดค่ะหลังจากเช็คอินเรียบร้อยด้วยตัวเองแล้วก็มาเช็คกฎระเบียบว่าเขาให้ทำอย่างไรบ้างคือเช็คอินเสร็จก็เอาของไปเก็บที่ล็อกเกอร์ไปอาบน้ำเสร็จแล้วก็เข้าแคปซูลของตัวเองกฎข้อห้ามภายในบริเวณแคปซูลก็คือห้ามสัตว์เลี้ยงห้ามคุยโทรศัพท์เสียงดังห้ามนำอาหารเข้าไปบริเวณแคปซูลห้ามสูบบุหรี่และกฎระเบียบอื่นๆเขาจะมีแจกพร้อมอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในโรงแรมภายในลิฟต์ก็จะบอกห้องต่างๆที่เราสามารถเข้าไปใช้บริการได้เราได้แคปซูลที่อยู่ด้านบนก็ต้องปีนบันไดขึ้นไปนอนค่ะมีช่องเสียบสำหรับสายชาร์จต่างๆมาดูอุปกรณ์ที่โรงแรมให้ใช้ฟรี1แคปซูลเท่ากับ1ใบมีผ้าขนหนูชุดนอนรองเท้าใส่ภายในโรงแรมพร้อมกระดาษแจ้งกฎระเบียบต่างๆในการเข้าพักแปรงสีฟันและยาสีฟันให้ใช้ฟรีหลังจากใช้เสร็จแล้วต้องเอาไปคืนตอนเช็คเอาท์ด้วยค่ะไปดูห้องอาบน้ำกันบ้างจะอยู่คนละชั้นและก็เป็นห้องน้ำรวมมีแชมพูยาสระผมและครีมอาบน้ำโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรมาเลยที่ได้ยินเสียงดังๆก็คือเสียงไดร์เป่าผมเป็นอ่างล้างหน้าและห้องแต่งตัวอยู่ข้างๆห้องอาบน้ำบริเวณฝักบัวอาบน้ำมีประตูกั้นแยกจากชั้นวางของเพื่อไม่ให้เปียกดีมากๆเลยถ้ายังไม่เข้านอนบริเวณชั้นบนสุดจะมีห้องนั่งเล่นมีโต๊ะกลางใหญ่แบบนั่งรวมสามารถมองเห็นวิวสวยๆของเขตชินจูกุมีที่นั่งแบบส่วนตัวมีช่องเสียบปลั๊กและช่องเสียบสายชาร์จด้วยมีตู้ขายน้ำและที่เจ๋งสุดๆก็คือมีสายชาร์จโทรศัพท์ขายด้วยลองอุดหนุนไปแล้วเพราะลืมเอาสายชาร์จมาตอนเช้าก็ไปร้านสะดวกซื้อไปซื้อของกินมานั่งกินที่นี่เพราะมีน้องกาวมาทักทายด้วยสาเหตุที่ต้องมาพักโรงแรมแคปซูลก็คือพี่ที่มาจากไทยเพื่อรวมงานสามีจะต้องเดินทางกลับตั้งแต่เช้ากลัวจะเดินทางไปส่งกันลำบากไหนๆก็มาแล้วก็เลยลองไปพักดูซึ่งก็สะดวกดีเรียกรถเช่าส่วนตัวไปส่งที่สนามบินไกลกว่าบ้านที่ฉันมากเลย
ครั้งแรกกับการนอนโรงแรมแคปซูลมันเหมาะกับหนุ่มสาวที่ร่างกายแข็งแรงเที่ยวตั้งแต่เช้ายันมืดมาถึงแคปซูลก็นอนอย่างเดียวไม่สน4 สน 8มันไม่เหมาะกับคนนอนเร็วหูไวตื่นง่ายอย่างดิฉันยานอนหลับชนิดอ่อนที่คุณหมอให้มามีฤทธิ์ให้หลับแค่ 4-5 ชั่วโมงเท่านั้นเหล่ามาซะยาวเหยียดเป็นยังไงบ้างคะเขียนคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้รออ่านอยู่ค่ะขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดติดตามกดไลค์ค่ะกดกระดิ่งด้วย